นี่ผมแท้การังจริงนะเนี่ยเดี๋ยวมันไหวเลยมาคิตันเป็นน้ำเงินหรือลอรี่คิลจากแอนิเมชันนีโมปลาคีตันเป็นน้ำเงินเป็นปลาสีน้ำเงินเข้มลายสีดำปลาคีตันใช่ปะคีตันคนหามีขีบหางก็เล็กแต่แหลมคมคืออะไรหางพบในทะเลจะเป็นตัวชี้วัดได้ว่าปะการังแถวนั้นมีความอุดมของแท้เลยอันนี้มันคือมีชีวิตเหรอที่สีชมพูเลยนะมันก็ยังเจริญขึ้นเรื่อยๆจับโตขึ้นเรื่อยๆนี่ผมบอกนะในทะเลก็มีอย่างนี้แหละปะการังของจริงทั้งหมดมีชีวิตทั้งหมดก็อันยิบเล็กๆสีชมพูสีส้มอ่ะปะการังหมดเนาะทำไมเหมือนดอกเห็ดเลยเนาะสวยมากมีชีวิตหลากหลายชนิดเช่นปลิงทะเลปะการังปลาทะเลที่ต่างช่วยกันหรือพึ่งพากันทำให้สภาวะในตัวจะแสดงเหมาะสมกับการอยู่อาศัยปลามันกินอะไรที่ลิงเลยมันที่ปิงแล้วมันกินใหญ่ใช่ไหมกินใหญ่ปิงทะเลใช่ป่ะนี่มันปิงมันสองดูปิงทะเลปิงดำเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีรูปร่างกลมยาวสีดำปิงทะเลกินอาหารด้วยการกลืนทรายสวยอะเตงจนรวมสารอินทรีย์และแบคทีเรียต่างๆเข้าสู่ร่างกายจากนั้นไข่ออกเป็นสารกลับออกมาจึงเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยปลามันกินใหญ่มันกินหลังให้กินหลังปิงน่ากลัวเนาะปิงทะเลเนาะแต่มันกินทรายนะปลามันตอดเลยปลากินขนมันหรือเปล่าใช่ปะแต่แมงกะพรุนนะสวยมากแมงกะพรุนไม่ใช่แมงกะพรุนก็เลยอะไรนะปะการังสีส้มสีชมพูนี่ใช่หมดเลยใช่หมดนี่ของจริงหมดเลยนะปะการังหมดเลยนะปะการังหมดปลาสีเงินเข้มลายสีดำมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันจะงอกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อันนี้ก็มีชีวิตจริงหรือเปล่ามีชีวิตหมดอันนี้นะจะเป็นตัวชี้วัดได้ว่าปะการังตัวโน้นน่ะมีความจริงหมดสวยปลามันเยอะมากตัวนี้สวยมากตัวนี้สวยมากเลยสวยสาหร่ายทะเลของจริงนะปิงตัวใหญ่เบ็บเลยนี่ตัวใหญ่มากอันนี้คือปลาจริงๆใช่ไหมจริงๆอยู่นะตัวหางมันก็เด็กเลยนะอ้วนเลยใช่ไหมปลาเก๋าอ้วนมากเลยดูตามันดูกว่าดูตาเลยมองตัวใหญ่สวยตัวมันอ้วนนะดูอันนี้ปลานี่ลายสวยมากนี่มันลายกลมเกลียวก็เห็นเลยสีเดียวยังสวยมากเลยนะเนี่ยอันนู้นน่ะก็สวยมากเลยเห็นปะปลาสีเหลืองสวยก็อันนั้นคือ
กี้ไม่มาแล้วอ่ะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆสวยๆเมื่อกี้อ่ะ มันก็มาวันนี้เย็นหนาวเลย ดูข้างนอกร้อน อยู่ใต้ มาเยอะมากเนาะตอนนี้เนาะ ตัวไหนโดนเลย สลามบ่ะเนี่ยดูตัวจริงใหญ่มากพอเจนในนี้ไม่เห็นใหญ่เท่าไหร่เฮ้ย เด็กดีใจ